ปี7แบรนด์มาถึงแล้วนะครับรถนี้มา20ตัวตอนนี้ติดจองไปแล้วประมาณ7ตัวนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากได้อยู่หรือว่าที่ติดจองเอาไว้นะครับโอนเงินมาก่อนผมส่งให้ก่อนนะครับผมไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับลูกค้าท่านใดที่สะดวกที่จะโอนเงินก็แจ้งผมเข้ามาได้เลยในอินบ็อกซ์นะครับเดี๋ยววันนี้มาเทสดูรถนี้มาค่อนข้างแรงกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับผมใช้โทรศัพท์ตัวนี้อัดเสียงไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวลองมาฟังกันดูครับใช้ปีตัวแรงแต่ว่าใช้ power นะครับอายุน่าจะ7ปีอยู่7-8ปีอยู่ในครับอายุมากกว่า7-8ปีแน่นอนตัวนี้ขึ้นสนิมหมดแล้วไปเจอมาครับ